ชมครับเรื่องของการตัดถนนแล้วเกิดถนนแบบแปลกๆนะฮะไม่ได้มีเฉพาะในประเทศไทยนะฮะคุณผู้ชมครับที่ญี่ปุ่นนั้นมีการรายงานข่าวครับว่ามีถนนสายหนึ่งที่ถูกตัดใหม่แต่ว่าปัจจุบันนั้นเนี่ยยังไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะฮะเหตุเนี่ยเพราะมีสุสานขวางอยู่นี่ฮะคุณผู้ชมเห็นถนนด้านบนนะฮะแล้วถ้าเห็นภาพเนี่ยมันจะมีถนนด้านล่างแล้วตรงกลางนั้นเป็นสุสานเป็นหลุมศพฮะเป็นหลุมฝังศพหมดเลยครับมันขวางอยู่แบบนี้ถนนนี้สร้างแล้วเปิดใช้งานไม่ได้ฮะเพราะสุสานเนี่ยไม่ยอมย้ายออกไปนะสุสานนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสุสานเนี่ยนะครับของวัดเซงโยอินในเมืองเนริมะซึ่งมีอายุเก่าแก่เนี่ยกว่า500ปีผู้สื่อข่าวเนี่ยไปสัมภาษณ์เนี่ยนะครับเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้เนี่ยบอกว่าสาเหตุที่สุสานยังไม่ถูกย้ายโดยบอกว่าทางวัดเนี่ยยินยอมให้มีการย้ายสุสานแล้วแต่กลับมีอุปสรรคยุ่งยากอื่นๆตามมารัฐบาลได้ทำเรื่องขอย้ายหลุมฝังศพเฉพาะในส่วนที่จะตัดถนนเท่านั้นซึ่งหมายความว่าจะมีหลุมฝังศพราว70หลุมที่ไม่ถูกเคลื่อนย้ายออกและถูกตัดขาดออกจากพื้นที่ของวัดก็คือหมายความว่าจะเอาพื้นที่ถนนขวาถนนเนี่ยก็จะกลายเป็นสุสานอยู่ติดกับบ้านชาวบ้านอ่ะแถวนั้นตรงนั้นแต่ซ้ายเนี่ยมันเป็นวัดดังนั้นเนี่ยสุสานเนี่ยมันจะมีถนนขั้นกลางเจ้าอาวาสบอกเฮ้ยแบบนี้ยอมไม่ได้นะคือถ้าคุณจะล้างคุณก็ต้องล้างสุสานออกไปทั้งหมดย้ายไปทั้งหมดเลยนะฮะแต่รัฐบาลก็ไม่ยอมตกลงกันไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับถนนสายนี้เนี่ยมีความยาวประมาณสัก2 กิโลเมตรเท่านั้นเองเชื่อมระหว่างกรุงโตเกียวกับเมืองซายามะฮะสุสานนั้นขวางอยู่แบบนี้จนถึงตอนนี้ครับยังทำอะไรไม่ได้ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาก็บอกก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์สร้างมาแล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับก็เลยอยากจะให้รัฐบาลนั้นเนี่ยลองดูว่าจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรกันบ้างครับตัดมาตั้ง60 กว่าปีแล้วแต่ใช้งานไม่ได้แบบนี้ปิดท้ายนิดนึงนะคะมีบันทึกของ Guinness World Record นะคะทางด้านของนักกระโดดล่มดิ่งพระสุธาเมื่อปี 2563 เนี่ยมีคุณปู่ที่ชื่อว่าอัลเฟรด แบรชหรือว่าคุณปู่อ่าวคนนี้เนี่ยรองตำแหน่งอายุมากที่สุดในการกระโดดร่มดิ่งพระสุธามาแล้วนะตอนนั้นอายุ103 ปีแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีคนมาโค่นตำแหน่งไปก็คือหญิงสูงวัยชาวสวีเดนมีการกระโดดร่มนะคะตอนอายุ103 ปีกับอีก259 วันล่าสุดนี้ค่ะปู่อาวกลับมาอีกรอบหนึ่งในการทวงคืนแชมป์อีกสมัยด้วยการกระโดดร่มในวัย106 ปีกับอีก327 วันและก็เป็นการกระโดดร่มพร้อมๆกับผู้ว่าการรัฐเท็กซัสก็คือเกรก แอบบอตด้วยคุณปู่บอกว่าอย่าคิดว่าคุณทำไม่ได้ถ้าคิดว่าคุณทำไม่ได้เป็นการประเมินตัวเองที่ต่ำเกินไปคือคุณปู่บอกว่าถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้อะไรคุณก็ทำได้ใช่นี่ฮะโอ้โหนี่106 ปีคือครองแชมป์ครั้งแรกนี่กลับมาบอกไม่ยอมต้องมาโค่นตำแหน่งคือ106ยังเหลืออีกไม่กี่วันก็จะครบ107 ปีแล้วนะค่ะนะฮะนี่แข็งแรงมากครับในขณะที่ความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนั้นก็คือการเลือกตั้งที่ประเทศสเปนนะครับคุณผู้ชมครับคือที่สเปนนั้นเนี่ยแคว้นที่ถูกจับตามองมากที่สุดนั้นก็คือแคว้นคาตาลุญญานะครับทางตอนเหนือของสเปนเพราะว่าแคว้นนี้เนี่ยเคยเกิดเรื่องของการที่จะพยายามแยกตัวออกไปตั้งเป็นประเทศคาตาลุญญามาแล้วหลายครั้งหลายครานะครับแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยนะครับในแคว้นคาตาลุญญานั้นก็มักจะได้ผู้ที่มาจากผู้ที่เสนอเนี่ยในการแยกตัวนะฮะเป็นอิสระแต่ครั้งนี้ผิดไปจากนั้นนะครับคุณผู้ชมครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าผลอย่างไม่เป็นทางการของการเลือกตั้งทั่วไปที่แคว้นคาตาลุญญาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็คือเมื่อวันที่12 พฤษภาคมปรากฏว่าพรรคสังคมนิยมคาตาลุญญาซึ่งเป็นสาขาในภูมิภาคของพรรคสังคมนิยมที่เป็นพรรครัฐบาลชุดปัจจุบันของนายกรัฐมนตรีเปโตร ซานเชสได้รับการเลือกตั้ง42จาก135ที่นั่งในสภาแห่งแคว้นเพิ่มขึ้น9ที่นั่งจากการเลือกตั้งเมื่อปี2564ขณะที่พรรคทูเกเตอร์ฟอร์กาตาลุญญาของทางด้านคายปุยเดมองอดีตผู้นำแคว้นกาตาลุญญาซึ่งลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศหลังเคลื่อนไหวแบบแยกดินแดนถูกดำเนินคดีได้รับการเลือกตั้งมา35ที่นั่งเป็นอันดับ2ด้านพรรค ERC ซึ่งเป็นพรรคสายกลางและพรรค ERC ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายซ้ายได้รับการเลือกตั้งมาอีก20ที่นั่งและ13ที่นั่งตามลำดับลดลงจากการเลือกตั้งครั้งก่อนทั้งสิ้นนะครับอย่างไรก็ตามการที่ยังไม่มีพรรคการเมืองใดได้รับการเลือกตั้งแบบครองเสียงข้างมากอย่างเด็ดขาดคืออย่างน้อย68ที่นั่งหมายความว่ารัฐบาลท้องถิ่นชุดใหม่ของแคว้นกาตาลุญญาต้องเป็นรัฐบาลผสมนะครับแต่พรรคสังคมนิยมกาตาลุญญามีโอกาสมากกว่ายิ่งไปกว่านั้นผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนในแคว้นกาตาลุญญาโดยสำนักงานสถิติกาตาลุนนั้นเนี่ยก็บอกว่าเสียงสนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนลดลงจาก 49% เมื่อปี 2560 ลงมาเหลืออยู่ที่ 42% นั่นก็คือหมายความว่าคนส่วนใหญ่นั้นก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการที่จะแบ่งแยกดินแดนนั่นเองครับคุณผู้ชมนะคะมาดูอีกหนึ่งความสัมพันธ์นะคะระหว่างกรีซกับนอร์ทมาซิโดเนียนะคะจริงๆนับตั้งแต่ปี 2561
มาซิโดเนียเนี่ยมีการเพิ่มคำว่า North ในชื่อประเทศ เนื่องจากว่าต้องการที่จะยุติข้อพิพาทอันยาวนานกับกรีซแต่ปรากฏว่าหลังจากที่มีการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่นะปรากฏว่าตอนที่เธอกล่าวสุนทรพจน์บางช่วงบางตอนเนี่ยหลังจากที่ได้มีการกล่าวบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีความรอบคอบรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่แต่ตัวเธอเองเนี่ยไม่ยอมพูดชื่อว่า North Macedonia กลายเป็นว่าพูดแค่ชื่อมาซิโดเนียเฉยๆก็ทำให้ทางการของกรีซเนี่ยมีการตอบโต้นะคะโดยชี้ว่าการเลือกใช้คำของผู้นำคนใหม่ของ North Macedonia นั้นถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหรือว่าความตกลงเปสปาฉบับที่ 2561 แล้วก็มีการประท้วงการกระทำของเธอเช่นเดียวกันนอกจากนี้นะคะทางด้านของประธานคณะกรรมาธิการยุโรปเออร์ซูล่า ฟอนเดอร์เลเยนก็ยังบอกด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอร์ทมาซิโดเนียนั้นต้องรักษาเส้นทางของการปฏิรูปและก็ความเคารพอย่างเต็มที่ต่อข้อตกลงที่มีผลผูกพันโดยเฉพาะข้อตกลงเปสปาเพื่อดำเนินการในเรื่องของสหภาพยุโรปต่อไปด้วยค่ะครับคุณผู้ชมครับไปกันที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของว่าที่นายกใหม่ที่สิงคโปร์นะครับทางด้านลอเรนซ์วอกนะครับซึ่งคนนี้เนี่ยได้มีการแถลงข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีที่จะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของเขานะครับก่อนที่เขานั้นจะทำพิธีสาบานตนรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่4ของสิงคโปร์อย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้นะครับ15 พฤษภาคมโดยทางด้านลอเรนซ์วอกนั้นเองจะยังนั่งควบเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังต่อไปด้วยนะครับขณะที่มีการโปรโมททางด้านนายกันกิมหยงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมของสิงคโปร์วัย65 ปีนั่งควบเก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีอีกตำแหน่งนอกจากนี้นายกันนั้นยังจะดำรงตำแหน่งประธานธนาคารกลางสิงคโปร์แทนทางด้านหว่องด้วยนะครับทางด้านลอเรนซ์หว่องด้วยทางด้านลอเรนซ์หว่องที่มีนายกันและก็นายเฮงเนี่ยครับสวีเกสรองนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์อีกคนร่วมนั่งแถลงข่าวด้วยบอกว่าความต่อเนื่องและเสถียรภาพเป็นข้อพิจารณาสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่เรานั้นกำลังเข้าใกล้การหมดวาระของรัฐบาลชุดปัจจุบันทางด้านกันนั้นบอกว่าเขารู้สึกซาบซึ้งที่ได้รับโอกาสนี้แม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม 4G แห่งพรรคกิจประชาชนพรรครัฐบาลที่กลุ่มอำนาจบริหารประเทศสิงคโปร์มายาวนานก็ตามแต่ว่ารู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้รับโอกาสให้ทำงานในลักษณะนี้ด้านสำนักนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ก็แถลงนะครับว่าทางด้านในส่วนของเฮงสวีเกียสนั้นเนี่ยครับปัจจุบันอายุ63 ปีจะดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีต่อไปแต่นายกันนั้นจะทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีในกรณีที่นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ไม่ได้อยู่ปฏิบัติหน้าที่และยังจะกำกับดูแลคณะทำงานด้านยุทธศาสตร์ของในส่วนสำนักนายกรัฐมนตรีอีกด้วยนะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ของสิงคโปร์ก็จะมีการประกาศขึ้นหลังจากทางด้านหว่องนั้นเนี่ยได้ตอบรับคำเชิญของประธานาธิบดีทามันซันมูการัสนำของสิงคโปร์ให้ตั้งรัฐบาลชุดใหม่เพื่อยืนยันว่าทางด้านลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์วัย72 ปีพ้นจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการครับคุณผู้ชมนะคะไปดูเรื่องของอุบัติเหตุนะคะแล้วก็พายุที่เกิดขึ้นนะคือสภาพภูมิอากาศณวันนี้เองเนี่ยหลายประเทศเจอทั้งฝนตกนะคะเจอทั้งเรื่องของน้ำป่าไหลหลากแต่ว่าที่อินเดียค่ะมีการรายงานว่าเจ้าหน้าที่กองกำลังตอบสนองภัยพิบัติแห่งชาติอินเดียเนี่ยพยายามที่จะไปช่วยเหลือแล้วก็ค้นหาผู้รอดชีวิตจากจุดเกิดเหตุก็คือป้ายโฆษณาขนาดใหญ่มันพังถล่มในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งของนครมุมไบคือป้ายโฆษณานี้เนี่ยต้องบอกว่าใหญ่มากประมาณ 70-50 เมตรแล้วก็ถูกติดตั้งไว้บนถนนเส้นหนึ่งหลังจากนั้นมาเนี่ยเกิดเรื่องของพายุนะคะแรงลมเนี่ยปะทะอย่างต่อเนื่องจนมันพังถล่มลงมาหน่วยงานเทศบาลมุมไบออกแถลงการว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยมีผู้ได้รับการช่วยเหลือแล้วอย่างน้อย60 รายถูกส่งตัวไปรักษาอาการบาดเจ็บแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิต4 รายด้วยกันและบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนั่นคือเรื่องของทั้งกระแสลมแรงพายุฝนแล้วก็ฝุ่นทำให้ต้นไม้หักโค่นไฟฟ้าติดดับแล้วก็รวมไปถึงสนามบินหลายแห่งนั้นถูกระงับการบินชั่วคราวด้วยค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ